รัสเซียปล่อยดาวเทียม 55 ดวงรวด อิหร่านพ่วงไปด้วย สื่อต่างประเทศรายงานว่า องค์การอวกาศรัสเซียปล่อยจรวดโซยุส 2.1B ออกจากท่าอวกาศวอสโตชนีทางตะวันออกของประเทศ โดยแบกดาวเทียมตนเองและพันธมิตรต่างประเทศไปด้วยมากถึง 55 ดวง ของรัสเซียมีดาวเทียมไอโอโนสเฟียร์ M 2 ดวงใช้งานด้านธรณีฟิสิกส์ ส่วนดวงอื่นๆ ไม่ได้เปิดเผย หลังจากปล่อยตัวได้ราว 10 นาที ส่วนปลายจรวดด้านบนจะแยกตัวออก ดาวเทียมได้เข้าสู่วงโคจร กลุ่มดาวเทียมนี้จะตรวจสอบชั้นบรรยากาศไอโอโนสเฟียร์ระหว่างดวงอาทิตย์กับโลก ศึกษาการกระจายตัวของโอโซนในชั้นบรรยากาศด้านบน และตรวจสอบระดับรังสี ในจำนวน 55 ดวงนี้ มีดาวเทียมของอิหร่านฝากส่งพ่วงไป 2 ดวง คือโคซาเป็นดาวเทียมถ่ายภาพความละเอียดสูงแม่นยำสำหรับการเกษตรและการทำแผนที่ ส่วนฮุดฮุดเป็นดาวเทียมสื่อสาร ดวงแรกของอิหร่าน ใช้บริการโทรคมนาคม และระบบอินเทอร์เน็ตผ่านดาวเทียม โดยรัสเซียจะช่วยอิหร่านส่งดาวเทียมที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักมากขึ้นสู่อวกาศเป็นครั้งคราว ส่วนอิหร่านจะส่งดาวเทียมเฉพาะที่มีขนาดเล็กและน้ำหนักเบาด้วยตนเอง วันก่อนหน้า องค์การอวกาศจีนรายงานว่าแคปซูลอวกาศเซินโจว 18 เดินทางจากสถานีอวกาศเทียนกง พร้อมนักบินจำนวน 3 คนที่ครบรอบภารกิจในอวกาศนาน 6 เดือน ผ่านท้องฟ้าเขตซินเจียงกลับมายังโลก ลงจอดอย่างปลอดภัย นักบินทุกคนสุขภาพแข็งแรง ด้านองค์การอวกาศนาซาสหรัฐจ้างเหมาบริษัทเอกชน SpaceX ใช้จรวดฟัลคอน 9 ส่งยานขนส่งคาร์โก้ดราก้อนออกเดินทางจากศูนย์อวกาศจอห์น F. เคนเนดีในรัฐฟลอริดา ขนส่งอาหารเสบียงและอุปกรณ์สิ่งของสำหรับนักบินในสถานีอวกาศนานาชาติ ISS พร้อมหน่วยวินิจฉัยโคโรนาเพื่อศึกษาดวงอาทิตย์และการก่อตัวของลมสุริยะ สังเกตผลกระทบของรังสีในอวกาศ สภาวะไร้น้ำหนักต่อพืช และอุปกรณ์สำหรับทดสอบการเชื่อมโลหะแบบเย็นในสภาวะไร้น้ำหนัก นอกจากนี้นาซายังว่าจ้างบริษัทเอกชนนอร์ทรอป กรัมแมนส่งยานอวกาศไซกนัสเพื่อส่งสิ่งของสำหรับการทดลองทางวิทยาศาสตร์และวัสดุอุปกรณ์ไปยังสถานีอวกาศนานาชาติสูงราว 400 กิโลเมตรขึ้นไปสูงเกินจากนี้ไม่ได้เป็นยานอวกาศชนิดใช้ได้ครั้งเดียวแล้วทิ้งจึงมีต้นทุนสูงเพราะเมื่อเดินทางกลับมาโลกยานเหล่านี้จะถูกเผาไหม้ในชั้นบรรยากาศจนไม่เหลือซากจึงไม่สามารถใช้ขนมนุษย์ขึ้นไปอวกาศและนำกลับมายังโลกได้ประเมินว่าเปรียบเทียบผลงานการพัฒนาด้านอวกาศของ4 ชาติเห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจนองค์การอวกาศอิหร่านมีจรวดของตนเองสามารถส่งดาวเทียมขนาดเล็กชนิดต่างๆขึ้นสู่อวกาศส่วนที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักมากก็พึ่งพิงพันธมิตรองค์การอวกาศรัสเซียพ่วงส่งดาวเทียมขึ้นไปด้วยองค์การอวกาศจีนล้ำกว่าใครมีสถานีอวกาศส่วนตัวเป็นของตนเองส่งดาวเทียมได้ทุกขนาดทั้งจีนและรัสเซียส่งนักบินอวกาศขึ้นไปอาศัยแล้วรับกลับมาพื้นโลกเหมือนเดินเล่นสวนหลังบ้านในขณะที่องค์การอวกาศสหรัฐไม่มีจรวดขึ้นสู่อวกาศเป็นของตนเองเลยแม้แต่ลำเดียวจึงต้องยืมจมูกคนอื่นหายใจรอจ้างเหมาเอกชนบริษัทโบอิ้งส่งนักบินอวกาศอเมริกัน2 คนไปนอนตกค้างอยู่ในอวกาศเกินกำหนดมานาน5 เดือนแล้วยังไม่สามารถนำกลับมายังพื้นโลกได้อย่างปลอดภัยรอคิวต้นปี 2568 จ้างบริษัท SpaceX ขึ้นไปรับคำถามง่ายมากที่สุดคือทำไมไม่ใช้ยานอพอลโลที่มีหลายลำหรือว่าฮอลลีวูดยังคิวไม่ว่างนั่นเองโปรดกดไลค์กดแชร์พร้อมกดปุ่มติดตามไว้แจ้งเตือนตอนต่อไป